gotta be another way out. I've been stuck in a cage with my doubt. I've tried forever getting out on my own. Every time I do this my way, I get caught in the lies of the enemy. I lay my troubles down, I'm ready for you now. Break me out, come and find me in the dark now. Every day by myself I'm breaking down. I don't wanna fight alone anymore. Break me out, from the prison of my own pride. My God, I need a hope I can't deny. In the end I'm realizing I was never meant to fight on my own. ครับอยู่กับพวกเราคุณฟอร์เมลี่ครับวันนี้มีคนส่งของมาให้ของไม่อ่านนะครับใช่มาแกะกันเลยมาแกะเองแบลมี่มาเบสไม่ต้องมันแกะไม่ได้หนักโคตรให้มันดีๆเลยนี่โอ้แกะมาขอแกะเฮ้ยใจเย็นเอาอุ้ยโคตรหนักเลยครับนี่เหี้ยอะไรเนี่ยเอาทิ้งเฮ้ยไม่ใช่แล้วเราจะมาแกะกล่องเฮ้ยโคตรหนักอ่ะเดี๋ยวโคตรหนักอ่ะนี่กล่องอยากได้มานานแล้วอันนี้ยังจะเล่นไอ้สัตว์ไม่ใช่อะไรมันเป็นวิธีหนักอ่ะวิธีเล่นนะใช่หนักเกินแม่งเล่นไม่ไหวว่ะสับมีดออกมาฮะสับมีดออกมาฮะอ๋อควงมีดออกมาฮะแล้วพอไปกวนตีนคนอื่นเขานะฮะก็สับมีดออกมาถ้าเพื่อนบอกว่าเขาบอกว่ามึงเล่นอาวุธเลยเหรอเปล่าเอาหวีผมมองว้าสุดยอดหล่อเลยมาดูพี่เบสเราเล่นกันมาดูของแต่ละอย่างกันดูองค์กันกระแทกมึงกลัวแตกกันขนาดนี้อันนี้กล่องอะไรไม่ได้สปอนเซอร์นะเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเพื่อที่จะให้ผมพูดนะครับเป็นของอะไรนะของแบ็คนิ้วแตกของแบ็คอะไรนะอ๋อแบ็คอะไรเบนช์เมดนะครับสุดยอดถือว่าส่งของน้องคนที่ส่งมาให้นี่ถือว่าดีนะฮะดีก็เฮียแล้วครับแม่งมีให้กูจ่ายตังค์ปลายทางด้วยสัตว์แม่งไม่จ่ายให้กูคุยแล้วเขาบอกเขาไม่ได้จ่ายผมกูจ่ายเองไงเพราะเขาไม่ได้จ่ายไงด้วยยอดเลยโอเคฮะเดย์พูดปิดคลิปหน่อยเอาล่ะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ด้วยนะครับอย่าลืมกระทืบอย่าลืมกระทืบติดตามนะฮะครั้งเดียวพอนะครับอย่าหลายครั้งอย่าหลายครั้งเดี๋ยวมันจะเกินไปนะฮะไอ้เหี้ยนี่ติดคอมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับบายมันหนักโคตร